สื่อธรรมะพ่อครู ตอนวิบากของการเลี้ยงหมาแมว 25 กันยายน 2560 พูดยังไงพวกเราก็ไม่หยาบคายไม่รุนแรงกันถึงขนาดนั้นขู่กันนึกจะฆ่าให้ตายนี่แมวตัวหนึ่งก็จะฆ่าให้ตายใครเขาจะเอาชีวิตไปแลกกับแมวเหรอคุณอยากจะกอดกันอยู่ก็กอดไปเถอะนะมันไม่ตายก็เรื่องของคุณนะแล้วมันจะมีอะไรมาเลี้ยงก็ไม่รู้จะทำไงวิบากกรรมคนเรามาติดมันยึดถึงขนาดนี้มันก็อย่างเงี้ยเป็นวิบากซ้อนถึงขนาดนี้นะมีภูมิธรรมมีเข้ามาถึงขนาดนี้ก็ยังไม่เข้าใจถึงเรื่องว่าอย่าไปเลี้ยงเลยสัตว์มันเป็นวิบากของมันแต่ละตัวถ้าเราไปบูรณาพัวพันกันมันอยู่ มันจะมีวิบากเนื่องกันไปอีกกี่ชาติอีกหลายชาติมากเลยจะพัวพันกันอยู่อย่างนั้นแหละดีไม่ดีคุณก็จะเป็นสามีของแมวคุณก็จะเป็นภรรยาของแมวในอนาคตอะไรเนี่ยกันไปกันมาอีกไม่รู้กี่ชาติอย่างดีนะนี่อัตมาพูดแมวเนี่ยยังดูเบานิดนึงบางทีผู้ที่รักหมาเนี่ยวนไปวนมาเดี๋ยวคุณก็มาเป็นสามีของหมาแล้วก็มาเป็นภรรยาของหมาในชาติต่อไปอีกวนกี่ครั้งอ่ะเป็นภรรยาของหมาจริงๆนะคุณรู้ไหมคนนี่แหละมีภรรยาเป็นหมาน่ะและกับคนนี่แหละมีสามีเป็นหมาน่ะคุณรู้ไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันเรื่องตัวตนบุคคลจริงๆเป็นอย่างนี้เลยนะคุณจะเอาไหมล่ะคุณจะชอบก็เอาไปสิชาตินั้นชาตินี้ก็จะวนเวียนไปเป็นสามีเป็นหมามีภรรยาเป็นหมาก็เป็นแมวอะไรก็ว่ากันไปดินี่ก็พูดให้มันชัดๆนะไม่ใช่ว่าพูดให้หยาบโลนหรือว่าพูดให้หยาบคายอะไรพูดให้ชัดๆถ้าไม่งั้นก็ไม่กระตุกอ่ะคือมันติดยึดแรงอ่ะเลยต้องใช้คำแรงๆดูมันหยาบมันติดแรงไม่รู้จะอะไรกันนักกันหนาสัตว์แต่ละตัวตั้งแต่เซลล์เดียวขึ้นมามันก็มีวิบากของมันแต่ละตัวใครไปพัวพันเข้ามันก็เอาแล้วก็เกิดพัวพันสิก็เกิดมีอะไรเป็นวิบากร่วมกันไปถ้าใครตัดออกมาซะจบเหลือคนเดียวเราตัดเขาไม่ตัดมันก็ยังมากระทบอยู่นะยังพัวพันอยู่นะถ้าเอาเขาก็ละอาแล้วตีมือตีเฉียงข้างเดียวไม่ไหวหรือว่าตบมือข้างเดียวไม่ได้เขาก็เลิกไปในอนาคตก็เท่านั้นเองแต่ก็ยังต่อไปต่อมายังเอื้อกันอยู่นิดหน่อยแล้วนิดหน่อยเนี่ยนานต้องแต่งเงี้ยนานตั้งแรงๆยังเจ็บยังปวดบางก็เลยบอกเฮ้ยเข็ดแล้วก็ยังพอหยุดไอ้ยิ่งติ้งตองโอ้ยนานสงสัยว่าตัดพี่ตัดน้องตัดได้แต่ทำไมตัดแมวไม่ได้มันเป็นวิบากของเขาหรือเปล่าโง่ดิ โง่นะวิบากอะไรตัดพี่ตัดน้องได้แต่ตัดแมวไม่ได้มันโง่ดิแมวมันเหนือชั้นกับพี่กับน้องครับ